วัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาอังกฤษวันละคำสองคำกับกัปตันสมหมาย Hello everyone welcome to an English word or two a day with Captain สมหมาย That is me ครับสำหรับวันนี้คำที่กัปตันสมหมายนำเสนอนะครับก็คือคำว่า unique ซึ่งสะกด U-N-I-Q-U-Eคำนี้เป็นคำ adjective นะครับก็จะต้องไปใช้เพื่อให้ความหมายเพิ่มหรือ modify noun หนึ่งตัวโดยมีความหมายว่ามีความเป็นเอกลักษณ์มีความพิเศษซึ่งจะเห็นว่ารากศัพท์ของคำว่า unique เนี่ยนะครับมาจาก UNI unique ที่แปลว่าหนึ่งนะครับคงเคยเห็นคำนี้กันมานะครับ universe ใช่ไหมครับถ้าหลายจักรวาลจะเป็น multiverse หรือบางคนออกเสียง multiverse นะครับแต่พอดีเมื่อวานนี้เองครับระหว่างช่วงที่กำลังนำเครื่องลงจอดที่ท่าอากาศยานอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิผมก็ได้เล็งไปเห็นเป็นเครนก่อสร้างครับแล้วก็มีชื่อบริษัทเขียนอยู่โดยชื่อบริษัทเนี่ยภาษาอังกฤษคือ UNIQUE หรือ unique นี่แหละนะครับแต่ภาษาไทยเขียนว่ายอยักษ์สระอูนอนหนูสระอีคอควายอันนี้อาจทำให้ใครหลายคนอ่านตามว่า unique ได้อันนี้ผมต้องขอปรามตรงนี้เลยนะครับเวลาอ่านคำว่า unique ลากเสียงยาวแบบนี้เพราะถ้าไปอ่านว่า unique รับจะได้เป็นอีกคำหนึ่งซึ่งมีความหมายว่าขันทีครับคำว่าขันทีนั้นสะกด E-U-N-U-C-H นะครับ E-U-N-U-C-H อ่านออกเสียง unique แบบนี้นะครับ unique อย่างเช่น he is a eunuch นะครับไม่ใช่ he is a unique นะฮะ he is a eunuch นี่คือ he เป็นขันทีแต่ถ้าบอกว่า he นั้นโดดเด่นมีเอกลักษณ์ he is unique นะครับ he is a eunuch he is unique แบบนี้นะครับก็นั่นคือรายการภาษาอังกฤษวันละคำสองคำกับกัปตันสมหมายในวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับถ้าคุณชอบเกร็ดความรู้ภาษาอังกฤษและเรื่องราวมากมายสพเประนี่นั่นโน่นในสไตล์ของผมอาจารย์พายแว่นขาวติดตามเราได้ที่นี่แต่ถ้าอยากจะเรียนภาษาอังกฤษกับผมเพื่อเตรียมการสอบไม่ว่าจะเป็น IELTS TOEIC หรืออะไรก็แล้วแต่ inbox มาได้ที่ Facebook Logic ที่นี่